หนังหรือภาพยนตร์ต่างๆที่เราได้ดูกันล้วนแล้วแต่ถูกถ่ายทำกันอย่างยากลำบากเพื่อที่จะให้ได้ทั้งภาพและเสียงที่สมจริงและมีอรรถรสที่สมบูรณ์ในการรับชมแต่รู้หรือไม่คะว่าภาพยนตร์แต่ละเรื่องนั้นมีการใส่โฟลลี่เข้าไปเพื่อให้ฉากแต่ละฉากสมบูรณ์และสามารถส่งอารมณ์มายังผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นวันนี้เราจึงจะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโฟลลี่ให้มากยิ่งขึ้นกันค่ะโฟลลี่ถูกพัฒนามาจากละครวิทยุกลายมาเป็นการทำเสียงประกอบการแอคชั่นต่างๆของตัวละครในภาพยนตร์เพราะเมื่อตอนถ่ายทำจริงจะเน้นไปที่เสียงพูดให้ชัดเจนที่สุดก่อนจึงทำให้เสียงบางเสียงของพร็อพที่คอยเล่าเรื่องขาดหายไปและมีผลต่อการส่งอารมณ์ไปยังผู้ชมจึงทำให้ต้องมีการอัดเสียงประกอบตามไปทีหลังโดยผู้ที่ทำไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์จริงๆตามภาพเสมอไปขอแค่ให้ได้เสียงที่แมทกับภาพแต่ต้องอาศัยจินตนาการและการสังเกตในชีวิตจริงเขาถึงเรียกว่ามันคือ Foley Artist เพราะมันต้องใช้ความ Artist สูงซึ่งการทำโฟลลี่ไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะในสตูดิโอใหญ่ๆหรือจะต้องมีอุปกรณ์แพงๆเท่านั้นเราสามารถลองทำเองได้ง่ายๆที่บ้านโดยเริ่มจากการเลือกคลิปที่เราต้องการจะใส่โฟลลี่เข้าไปค่ะหลังจากที่เพื่อนๆเลือกคลิปกันได้แล้วก็สามารถเริ่มต้นลงมือทำโฟลลี่ได้เลยค่ะคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปที่ใส่เสียงโฟลลี่เรียบร้อยแล้วอยากจะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่ามีกี่จุดที่ได้ใส่เสียงโฟลลี่เพิ่มลงไปค่ะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าเสียงแต่ละเสียงนั้นมีต้นกำเนิดมาจากไหนบ้างคลิปต่อไปนี้จะเฉลยให้เพื่อนๆเองค่ะเห็นไหมคะว่าโฟลลี่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิดเลยหลังจากดูคลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถลองนำไปทำตามกันได้นะคะแต่จำเอาไว้ว่าความเป็นมืออาชีพไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องฝึกฝนเองค่ะสวัสดีค่ะ